คณะนักวิทยาศาสตร์สหรัฐประกาศในกรุงวอชิงตันดีซีว่าพวกเขาตรวจจับคลื่นแรงโน้มถ่วงตามที่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์เคยทำนายไว้ในทฤษฎีสัมพันธภาพอันลือลั่นเมื่อกว่า 100 ปีก่อนโดยคลื่นแรงดึงดูดหรือคลื่นแรงโน้มถ่วงเกิดจากการควบกันของหลุมดำ2หลุมทั้งนี้นักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้คาดว่าเมื่อประมาณ 1,300 ล้านปีที่แล้วหลุมดำ2หลุมเกิดชนกันที่ความเร็วครึ่งหนึ่งของแสงจนก่อให้เกิดคลื่นแรงโน้มถ่วงซึ่งนับตั้งแต่นั้นคลื่นแรงโน้มถ่วงดังกล่าวก็เดินทางทะลุทะลวงผ่านทุกสิ่งในจักรวาลก่อนที่จะมาถึงโลกนักวิทยาศาสตร์กลุ่มนี้ระบุว่าเป็นการค้นพบที่จะสร้างยุคใหม่ให้กับวงการดาราศาสตร์